นี่พอเวลาไม่เอามือจับไอตัวหัวพิมพ์นะขยับเนี่ยมันจะไปซ้ายขวาเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเอามือจับหัวพิมพ์ปุ๊บอะตัวมอเตอร์จะหมุนแทนมอเตอร์ A นะครับอาจจะงงๆไม่เป็นไรยินดีต้อนรับทุกคนครับกลับเข้าสู่ประกอบโวลอนนะครับอันนี้เป็น EP ที่5นะครับผมเนี่ยประกอบส่วนที่สำคัญมากๆเลยถ้าไม่มีส่วนนี้เนี่ยอย่าเรียกว่าเครื่องพิมพ์สามมิติเลยเพราะว่ามันจะพิมพ์สามมิติไม่ได้นะเพราะมันต้องฉีดพลาสติกสิ่งนี้เรียกว่า afterburner คือเป็นชื่อที่โวลอนเขาตั้งขึ้นมาก็แล้วกันมันคือรวมทุกอย่างเลยที่ทำให้จากเส้นพลาสติกที่เรียกว่าฟิลาเมนต์เนี่ยมันกลายมาเป็นชิ้นงานได้การที่เราจะพิมพ์สามมิติได้เนี่ยเราต้องฉีดพลาสติกให้มันเหลวออกมาได้ถูกไหมจะขันออกมาให้ดูเลยเหรอขันออกมาได้เลยเว้ยเพราะว่าวอรอนเนี่ยเขาออกแบบมาให้ทุกอย่างเนี่ยมันถอดได้คือบำรุงรักษาง่ายนะแต่ประกอบโคตรยากเลยอะ ตัวนี้คือ extruder ครับ extruder ก็คือตัวที่เอาไว้ดันพลาสติกข้างในก็มีเกียร์แหละเป็นเฟืองแล้วก็ขัดพลาสติกจนลงไปข้างล่างได้หน้าที่มันมีแค่นี้ดันพลาสติกจนไปถึงไอ้ตัวนี้เว้ยตัวที่ให้ความร้อนตัวฮีตเตอร์เนี่ยซึ่งฮีตเตอร์นั้นน่ะมันก็จะร้อนใช่ไหมพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยพลาสติกที่เข้าไปในท่อที่ผ่านตรงร้อนๆนั้นน่ะมันก็จะละลายถูกไหมแล้วถ้าเกิดเราเปิดไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าฮีทครีปฮีทครีปก็คือการที่ความร้อนเนี่ยค่อยๆคลืบคลานไปในที่เราควบคุมไม่ได้แล้วมันก็จะตันแล้วมันต้องแก้ยังไงมันก็ต้องแก้โดยการมีพัดลมในจังหวะที่มันร้อนไปแล้วก็เอาพัดลมเป่าให้มันเย็นสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องการความเสถียรเพื่อที่เราจะได้พิมพ์โมเดลที่เสถียรขึ้นมาได้การเป่าให้มันเย็นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเย็น1แบบนะในการพิมพ์สามมิติมีเย็น2แบบมีเย็นที่หัวพิมพ์กับเย็นที่ชิ้นงานเย็นที่ชิ้นงานเนี่ยคือลมที่เป่าลงไปที่ชิ้นงานหลังจากพลาสติกเนี่ยได้ออกจากปลายหัวพิมพ์ไปแล้วก็คือตัวนี้นั่นแหละอันนี้อ่ะผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากตอนที่ผมประกอบผมแบบประทับใจมันมากเพราะว่ามันเป็นไอ้พวกพัดลมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เข้าใจป่ะแล้วเสร็จปุ๊บมันเอามาแกะเปลี่ยนเคสให้กับมันแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนแบบโหเครื่องบินเจ็ตเนี้ยเท่มากอ่ะอันนี้ไม่ใช่หัวพิมพ์ปกตินะอันนี้เป็นหัวพิมพ์มอดถ้าเป็นปกติเขาจะแยกกัน2ชิ้นระหว่างชิ้นล่างกับชิ้นบนแต่ว่าไอหัวพิมพ์มอดเนี่ยเขาแก้ตรงที่ว่าเขาเปลี่ยนไอพัดลมให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่เอาไว้พิมพ์พลาสติก PLA ได้ด้วยความที่ว่าไอเครื่องพิมพ์เนี้ยมันออกแบบมาเป็นเครื่องพิมพ์ที่ปิดใช่ป่ะพอมันปิดปุ๊บมันก็ต้องพิมพ์พลาสติกที่มันร้อนๆดีไซเนอร์เขาเลยออกแบบพัดลมที่ค่อนข้างเล็กมาแต่ว่ามันก็มีคนเอาไปมอดเพราะว่าเขาอยากพิมพ์พลาสติกที่ใช้อุณหภูมิที่เย็นขึ้นก็เลยต้องการพัดลมที่แรงขึ้นพัดลมแรงขึ้นทำให้มันเย็นขึ้นใช่พัดลมแรงขึ้นทำให้พิมพ์พลาสติกที่ใช้อุณหภูมิที่ไม่สูงได้หลังจากที่ผมประกอบอันนี้เสร็จมันก็เข้าสู่ช่วงของการเดินสายไฟละสาเหตุที่เราต้องเดินสายไฟเนี่ยเพราะว่าเรามีอุปกรณ์ที่ต้องใช้สายไฟจำนวนประมาณ16เส้นมอเตอร์ก็ต้องใช้ไฟฟ้าในการหมุนฮีตเตอร์ก็ต้องใช้ไฟฟ้าในการทำความร้อนก็เลยทำให้เรามีสายไฟหลายเส้นมากๆที่จำเป็นที่จะต้องร้อยสายไฟเข้ามาในเครื่องนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างมันก็มีสายไฟของมันมาแต่ว่าสายไฟของมันแข็งแรงไม่พอที่จะทนทานการขยับของเครื่องพิมพ์สามมิติที่เร็วขนาดนี้ได้เราเลยจำเป็นที่จะต้องใช้สายไฟที่ทางทีมดีไซน์เขาแนะนำมาตอนแรกผมก็จัดแล้วผมก็เฮ้ยสายไฟนี้ก็แข็งแรงนะครับผมก็พิมพ์ไปใน Discord ใช่ไหมทางนี้เขาบอกว่าคุณจะเริ่มมีปัญหาหลังประมาณ500ชั่วโมงเลยผมก็เฮ้ยคือมันแบบคนพวกนี้เขาลองหมดแล้วเขารู้แล้วไงก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดสายไฟเดิมแล้วก็ต่อสายไฟใหม่แล้วก็ร้อยเข้ากับสิ่งเนี้ยแล้วก็ด้วยความที่มันสายไฟมันเยอะมากๆผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ไอ้เจ้าพวกพลาสติกเลเบิลพวกเนี้ยพวกเลเบิลปรินเตอร์เนี่ยปริ้นคำออกมาเพื่อระบุว่าแต่ละสายเป็นสายไหนอันนี้เป็นประโยชน์มากๆนะถ้าเกิดไม่มีสิ่งนี้ผมว่าผมทำอันนี้ไม่ได้EP นี้ผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเนอะแต่มันดันแบบกระจุกอยู่ตรงนี้ไงก็ใน EP ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเดินสายไฟละว่าเราเอาสายไฟมาจากแกนทรีแล้วเนี่ยมันจะไปไหนต่อยังไงบ้างนะครับก็ติดตามวน EP 6 ครับ